เราต้องการ run number ให้คอลัมน์ country ตรงนี้นะครับโดยที่ Thailand เป็น1 Japan เป็น2 Korea เป็น3แล้วก็ China เป็น4วิธีทำนะครับเราเลือกที่คอลัมน์ country จากนั้นไปที่ home แล้วก็ group by ที่ group by นะครับตอนนี้มัน group ตาม country อยู่ส่วน operation ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น all row New Column ผมเลือกเป็น all row ไว้นะครับกดโอเคสิ่งที่ได้นะครับ Column Country ก็จะกรุ๊ปตามประเทศไว้แล้วดังนั้นถ้าเราสร้าง Index Column ไว้ตรงนี้เราก็จะได้เลข Running ตามชื่อประเทศนะครับผมไปที่ Add Column แล้วก็ Index Column ผมเลือกตั้งแต่1จากนั้นเรา expand all row ตรงนี้นะครับเลือกเฉพาะ column product อย่างเดียวเพราะว่า column country เรามีแล้วกดโอเคเราก็จะได้ข้อมูลนะครับ Thailand เป็นเลข1 Japan เป็น2 Korea เป็น3แล้วก็ China เป็น4ตามต้องการแล้วเราย้อนขึ้นมาดู M code ของ index column กันนิดหนึ่งนะครับตอน add index column นะครับมันจะมี M code ก็คือตัว table.add index column ตามด้วยชื่อ table นะครับก็คือ table group row ก็คือสเต็ปก่อนหน้าคือตรงนี้จากนั้นมันก็จะบอกว่าคอลัมน์ที่เราสร้างใหม่ชื่ออะไรคอลัมน์ของเราชื่อ index แล้วก็เลข1ตัวนี้ก็คือมันเริ่มต้นด้วย1และก็เพิ่มขึ้นทีละ1ก็คือ1ไป2 3 4ผมลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับจาก1ผมเพิ่มขึ้นทีละ2มันก็จะกลายเป็น1 3 5 7แล้วก็ถ้าผมเปลี่ยนจากเลขเริ่มต้นนะครับแทนที่จะเป็น1ผมเริ่มต้นที่5มันก็จะเริ่มต้นที่5นะฮะแล้วก็เพิ่มทีละ2ตรงนี้ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น7 9 11ดังนั้นนะครับด้วยคอนเซปต์นี้เราสามารถกรุ๊ปนะครับตัว Product ของแต่ละประเทศได้โดยที่ Thailand นะครับมี4 Product เราก็จะรันได้เป็น1 2 3 4แล้วก็ Japan นะครับมี2ตัวมันก็จะรันเป็น1 2ได้โดยหลักการก็คือเราจะเอาตัว add index column เนี่ยครับเข้าไปยัดใส่สเต็ปที่เป็น group by อ่ะผมลบนะครับตัวนี้ออกไปก่อน2สเต็ปเหลือ group by นะครับเคาะตัวนี้ลงมานะครับผมเคาะตัวนี้ออกมาก่อนที่ group by นะครับตัวนี้มันก็จะบอกว่าเราสร้างคอลัมน์ใหม่ชื่ออะไรในที่นี้ก็คือ all row ก็คือคอลัมน์นี้แล้วก็มันจะตามด้วย each นะครับแล้วก็เป็นตัว M code ของคอลัมน์ใหม่นะฮะจากนั้นมันก็จะตามด้วยตัว table type นะครับก็คือคอลัมน์ country เป็น text แล้วก็คอลัมน์ product เป็น text ก็คือ2คอลัมน์นี้ส่วนนี้นะครับ type table ตัวเนี้ยเรายังไม่ใช้เราลบออกได้เราลบถึงตัวคอมมาตัวนี้เก็บ each ไว้อย่างเดียว each underscore นะครับดังนั้นเราก็จะได้ข้อมูลตัวนี้ก้อนนี้นะครับมันก็คือตัว underscore ตัวนี้ทีนี้เราก็จะครอบตัวนี้นะครับด้วย table.add index เพื่อเราจะสร้างคอลัมน์เพิ่มตรงนี้เป็น index column ผมพิมพ์ตรงนี้ครับเป็น table.add index column ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย underscore นะครับก็คือ table นี้แล้วก็ new column ผมตั้งชื่อว่าเป็น index จากนั้นผมบอกว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่1เราได้ index column แล้วตรงนี้ส่วนที่บอกว่าจะ
เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับค่า default ของมันก็คือ1ดังนั้นถ้าเราเพิ่มขึ้นทีละ1อยู่แล้วเราไม่ต้องคอมมา1อีกรอบหนึ่งตรงข้างหลังนะฮะจากนั้นตรงนี้เราก็สามารถ expand ได้เลยผม expand product แล้วก็ index ค่าที่ได้ครับตอนนี้ใน Thailand มันรัน1ถึง4ตรงนี้แล้วก็ Japan มันรัน1ถึง2แล้วก็โคเรียก็เช่นกันรัน1ถึง3เรียบร้อยแล้ว